ส่วนนะจ๊ะทิ้งไว้ไหนดีว่าเปลือกมันเยอะจริงจังว่ะเสียดายเถื่อนไว้ป่าวะโคตรเสียดายมันเลยจ้าแม่จอดลงนู้นหรือเปล่าลงนู้นบ้างครับกลับยังไงน้ำปลากินไม่หมดเลยอ่ะเมาเบียร์เลิกกระป๋องเดียวเนี่ยไปเอาใส่หม้อใหญ่ใส่ถังครับผมใช่ไหมโอเคไหมเนี่ยเราเก็บออกไปก่อนเดี๋ยวหายเอาไปมันลำขออันนี้เราต้องเปิดต่างหากใช่ไหมอย่างนี้ไม่ได้ของมันเสีย ครับ แล้วก็มันใช้มะนาวไม่ได้เยอะด้วยปิดเครื่องไปก่อนจ้าเต่าปิดเครื่องไปเลย เมย์ไม่รู้อันหนึ่ง ไหนหันหน้ามาดิปิดเครื่องไปก่อนเลย มาถามมาเรื่องอาหารป่ะ ไม่ช่างหั่นใส่เยอะๆหน่อยแล้วก็ใส่เบียร์สักขวดนะจ๊ะทำไมล่ะช่างครับผมช่างเนี่ยนะมันไม่ใช่อ่ะกระทะนี่มันไม่อมน้ำมันอ่ะมันก็ไม่ใช่ นี่กระทะตัวนี้แหละที่แบบขายประจำมีขาดตกแต่งเลยเป็นอย่างนั้น ไม่ใช่ใบนี้ จากไปเลยจากช่วยเจ๊เลยว่าเลยเนี่ยจากฝั่งขวาด้วยครับผมจอดรูปไม่ได้จ้าจอดนี้ก็นี่เลย
น่าจะหมดเลยเพราะตัวนี้ไม่มีตัวนี้ไม่มีซื้อแล้วรู้เลยไข่เนาะ ไข่ ไข่ครับเดี๋ยวไปยังมาเร็วนี่ไงบนโต๊ะเร็วเร็วๆเลย นี่เนี่ยไข่เหลือไหม ได้ไง น้อยค่ะไม่ได้เอาใส่ชั้นนี้มาไม่ได้คนง่าย พี่เบนติดขันมะนาวให้ด้วยเอ๊ะสับปะรดสับปะรดก่อนไม่ทันใช่ไหมยัง ขับปากเลยปาก ดูชอบให้ป้าร้องแบบนี้สนุกดี มาลองสดมะนาวมะนาวไม่พอ ไม่เกียบ จำไว้นะ เราทางก็แล้วแต่ เราต้องบีบมะนาวทีหลังเพราะมะนาวมันจะทำให้ขม มีเป็นหน้า ขอมะนาวมาเป็นปะวะ แล้วนะครับแล้วนะครับมือใหม่ครับมือใหม่ครับนี่ครับ